หน่วยจู่โจมทางทะเลนาวิกโยธินสหรัฐหน่วยปฏิบัติการนอกประเทศกำลังนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 31 Maritime Red Force 31st Marine Expeditionary Unit ทำการวางแผนซักซ้อม Rehearsal การปฏิบัติหน้าที่จู่โจมเป้าหมายจำลองในระหว่างการฝึกสภาพแวดล้อมในเมืองที่สมจริง Realistic Urban Training Exercise 1921 การฝึกในเมืองที่สมจริงเป็นการฝึกซ้อมที่วนซ้ำมาเป็นครั้งแรกที่ดำเนินการในฮาวายนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 31เป็นหน่วยปฏิบัติการนอกประเทศที่เคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังขึ้นสมทบเป็นส่วนหน้าอย่างต่อเนื่องเตรียมการกำลังรบอ่อนตัว Flexible Force พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในระยะกว้างของปฏิบัติการทางทหารในฐานะกำลังรบตอบโต้สถานการณ์วิกฤตชั้นนำในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก Force Recon Maritime Red Force เตรียมการระวังป้องกันการเข้าตรวจค้นห้องการใช้ประโยชน์จาก Tactical Assault Kit สำหรับ Android ในการติดตามสนามรบ Tactical Assault Kit เป็นระบบตั้งชื่อของกระทรวงกลาโหมสำหรับแอปพลิเคชัน Team Awareness Kit การวางแผนภารกิจภูมิสารสนเทศเชิงพื้นที่วิดีโอภาพเคลื่อนไหวเต็มรูปแบบ Team Awareness Kit โครงสร้างพื้นฐานภูมิสารสนเทศของสมาร์ทโฟน Android และแอปพลิเคชันการรับรู้สถานการณ์ทางการทหารช่วยให้สามารถกำหนดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับที่ดินโดยรอบการรับรู้สถานการณ์การนำทางและการแบ่งปันข้อมูลการประสานการส่งกลับผู้บาดเจ็บสูญเสียจำลองการซักซ้อมบนพื้นที่เขตส่งลงจำลองหรือเขตลงสู่พื้น Simulated Landing Zone และการเคลื่อนย้ายกำลังพลสูญเสียจำลองไปสู่ที่ตั้งการอพยพในระหว่างปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างในเมือง Military Operation on Urban Terrain ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึก Realistic Urban Training Exercise บนค่ายนาวิกโยธิน Marine Corps Base Hawaii ที่อ่าวคาเนโอเฮเบย์ 21 มกราคม 2019 การฝึกในเมืองที่สมจริงที่ดำเนินการบนฮาวายจะลำดับเหตุการณ์รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวและการพิจารณาอย่างละเอียดที่ Marines และ Sailor ทหารเรือจะเป็นปัจจัยในสถานการณ์ใดๆในโลกแห่งความเป็นจริงในสภาพแวดล้อมในเมืองและเพื่อให้บูรณาการกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของท้องถิ่นตามที่ Gunnery Sergeant พันจ่าตรี Michael Wilkinson Platoon Sergeant รองผู้บังคับหมวดลาดตระเวน Force Reconnaissance Platoon ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Maritime Red Force การฝึกในเมืองที่สมจริงคาดหวังที่จะเป็นการจำลองความจริงในสนามรบ Simulate Realism on the Battlefield Wilkinson กล่าวมันแสดงให้นาวิกโยธินเห็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างที่พวกเขาสามารถปฏิบัติการได้และเพิ่มเข้าไปในการพิจารณาในโลกแห่งความเป็นจริงเช่นพลเรือนในเมืองใหญ่และเขตชุมชนการจัดแบบฝึกนี้ในฮาวายจะทำให้ Maritime Red Force มีโอกาสใหม่ๆมากมายที่ไม่ซ้ำใครรวมถึงการประสานกับ FBI สำนักงานสืบสวนกลางและสำนักงานตำรวจโฮโนลูลูตามคำกล่าวของ Wilkinson Maritime Red Force จะฝึกการใช้ประโยชน์กำลังตำรวจชุดนี้ในรูปแบบที่สามารถนำไปใช้กับกองกำลังตำรวจของต่างประเทศได้ทันทีนอกจากนี้จะเป็นการเร่งรัดกระบวนการวางแผนสำหรับหน่วยฝึกปฏิบัติการนอกประเทศ Expeditionary Operations Training Group จากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 3 3 Marine Expeditionary Force ซึ่งจะดูแลการฝึกฮาวายเป็นทำเลที่ดีในอเมริกาซึ่งทำให้ง่ายขึ้นมากสำหรับหน่วยฝึกปฏิบัติการนอกประเทศเพื่อประสานงานสถานที่ฝึกอบรมของเราและจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสำหรับ Maritime Red Force เพื่อทำหน้าที่ฝึกการโจมตี Wilkinson กล่าว
การฝึกนี้มีพลวัตมากกว่าการฝึกใดๆที่สามารถจัดขึ้นในฐานทัพทหารในเมืองมีเรื่องที่ต้องคำนึงในโลกแห่งความเป็นจริงมากมายและสิ่งอื่นๆที่เราจะต้องผ่านพ้นไป Maritime Red Force ประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก4หน่วยแต่ละนายมีความรับผิดชอบเป็นรายบุคคลตลอดการฝึกอบรมนี้ตลอดการฝึกในเมืองที่สมจริงหมวดลาดตระเวนหมวดของวิลคินสันจะทำการโจมตีด้วยความเร็วสูงจำนวนมากต่อเป้าหมายจำลองที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่รอบๆฐานนาวิกโยธินฮาวายโดยบทสรุปของ Realistic Urban Training Exercise นาวิกโยธินและทหารเรือในหน่วย Maritime Red Force จะพร้อมเต็มใจและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามหรือวิกฤตการณ์ใดๆในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก U.S. Marine Corps Video by Corporal Isaac Cantrell เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์